รู้ไหมคะว่าสุนัขก็ทานไมโครกรีนได้โดยมหาวิทยาลัยเพอร์ดูในอเมริกานะคะพบว่าสุนัขกินผักสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งสามารถลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งได้ถึง 90% เลยแต่สุนัขที่บ้านไม่น่าจะกินผักได้เยอะนกก็เลยจัดบรอกโคลีไมโครกรีนให้ทานค่ะซึ่งมีสารซัลฟูโรเฟนที่เข้มข้นถึง100เท่าเมื่อเทียบกับต้นโตคอนเซปต์ของไมโครกรีนนะคะคือทานน้อยแต่ได้ประโยชน์มากค่ะโดยแต่ละมื้อของสุนัขนะคะนกก็จะให้อาหารเม็ดที่มีโปรตีนสูงผสมกับเนื้อหมูต้มและไก่ต้มค่ะเราต้องห้ามปรุงรสใดๆเลยนะคะจากนั้นนกก็จะผสมเห็ดฟักทองหรือแครอทต้มก็ได้ค่ะและนี่เลยพระเอกของเราบรอกโคลีไมโครกรีนวิธีคำนวณให้นำน้ำหนักตัวแล้วหาร2ก็จะได้ปริมาณกรัมที่สุนัขต้องทานค่ะสารซัลฟูโรเฟนที่มีอยู่ในบรอกโคลีไมโครกรีนนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีศักยภาพมากๆนกจะแปะแหล่งข้อมูลและงานวิจัยไว้ที่ description นะคะเพียงเท่านี้สุนัขที่เรารักก็จะมีสุขภาพดีและมีชีวิตอยู่กับเราไปนานๆเลย